เจ้ายอใส่หลบร้อยแล้วก็หลบสกิลแน่นอนมาด้วยแต่ยังยกได้ครับผมไม่ธรรมดาจังหวะนี้ยกกันแบบรัวอุ่นหนาฝาข้างครับผมแบบนี้ชัดเจนสวัสดีครับพ่อผมไมโครนอชแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากอัปเดตแพทใหญ่เกียร์9ดาวมาถึงก็ต้องมีเรนเจอร์ตัวเดือนใหม่มาด้วยเหมือนกันอย่างเจ้าแสงมืดใหม่ในทีมแมลงอย่างเจ้าบราวด้วงนั่นเองนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้เป็นสายไหวพริบธาตุมืดที่มีสเตตัสพลังโจมตีรวมให้มีถึง2 ล้าน 6ครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็พลังชีวิตอยู่ที่6ล้านนะครับผมถือว่าเยอะพอสมควรในสายไหวพริบความเร็วในการโจมตี111ครับถือว่าเร็วประมาณนึงเลยเนาะแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่85ถือว่าแอบช้าเล็กน้อยแต่ยังไม่ได้ช้ามากจนเกินไปแถมระยะยืนครับเหมาะสมกับสายไหวพริบอย่างมาก390จุดครับยืนไกลพอสมควรเลยนั่นเองเนาะแล้วก็อัตราการใช้สกิลครับ2สกิลไม่เท่ากันครับสกิล1อยู่ที่ 30% เท่านั้นเนาะส่วนสกิล2อยู่ที่ 40% กันเลยทีเดียวครับแต่แม้จะให้มาเยอะถึง 40% แต่มันก็ยังออกแต่สกิลที่1หรือไม่ออกสกิลที่2เลยกันนั่นเองนะครับผมแอบมีปัญหาในการใช้งานเล็กน้อยตรงจุดนี้นั่นเองครับเหมือนกับเรนเจอร์ในช่วงที่ผ่านมานั่นเองเนาะและสกิลที่1ครับเป็นสกิลบัฟที่มีคูลดาวน์อยู่ที่10 วินาทีเนาะลดลงมาให้จาก12 วิส่วนสกิลที่2นะครับผมจะเป็นสกิลยกลอยที่เราสนใจในการปั่นป่วนศัตรูเป็นหลักนั่นเองนะครับมีคูลดาวน์อยู่ที่8 วินาทีนั่นเองโนนแล้วก็ไม่มีการข้ามกลุ่มหลังนั่นเองนะครับผมและอัตราหลบสกิลครับไม่ให้มาเลยตามปกติของสายไหวพริบโนไม่ยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ในร่างไฮเปอร์ต้านสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% คูลดาวน์เรนเจอร์อยู่ที่ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและท่าเรนเจอร์ครับ 1,250 เท่านั้นนั่นเองแล้วในร่างไฮเปอร์แม็กถือว่าใช้แร่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนั่นเองเนาะไหนมาดูสกิลกันหน่อยดีกว่าสกิลที่1ครับผมไม่มีการบัฟหน้าป้อมแต่อย่างใดแต่เป็นการเข้าตำแหน่งและบัฟเมื่อเจอศัตรูสำหรับการบัฟหลบหลีก 40% และบัฟต้านสกิลอีก 40% เป็นระยะเวลา10 วินาทีแล้วถือได้ว่าธรรมดาทั่วๆไปครับไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสสำหรับสกิลบัฟนี้นั่นเองเนาะส่วนสกิลที่2ที่เราสนใจกันเป็นหลักนี้ของสำหรับการทำดาเมจพิษ 1,500% นะครับเป็นระยะเวลากว่า8 วินาทีครับถือว่าเยอะมากๆนะแล้วก็ดาเมจรวมเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับถ้ามันติดจนสุดได้นั่นเองนะครับผมพร้อมกับการทะลุอมตะแล้วก็แคนเซิลฮิลต่อเนื่องพร้อมกับยกลอยศัตรูไป8 วิเช่นเดียวกันเนาะซึ่งเมื่อหากเทียบกับตัวที่มันเป็นเมตาในปัจจุบันอย่างเจ้ารอนแสนนะครับจะเห็นได้ว่ามันยกลอยได้น้อยวินาทีกว่าเจ้ารอนนั่นเองที่12 วินะครับอันนี้เพียงแค่8 วินาทีเท่านั้นเนาะแต่ว่าดาเมจอาจจะสูงกว่าเล็กน้อยนั่นเองโดยมีความสามารถบังคับกลุ่มเป็นการหยุดเวลา5 วิก็แน่นอนแล้วครับปีนี้เจ้าเกมเนี่ยเขาอยากจะกำจัดหยุด5 วิออกไปให้สมบูรณ์เขาก็ออกมาติดกันอยู่แล้วตลอด7 เดือนที่ผ่านมาผมยังไงก็ต้องเป็นคอมโบความสามารถนี้อย่างแน่นอนนั่นเองเนาะและกำลังเป็นเมตาในปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับและถัดมาครับผมความสามารถอันใหม่บาเรียทักษะต่อเนื่องเนาะจะบอกอันใหม่ก็พูดได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นความสามารถเก่าเอามาประยุกต์ใหม่เนาะสำหรับบาเรียทักษะ1บาเรียทักษะ2อันนี้เป็นบาเรียทักษะแบบต่อเนื่องคือ Infinity นั่นเองเนาะสามารถติดได้ตลอดเวลาไม่มีระยะเวลาคูลดาวน์สำหรับความสามารถนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะช่วยลดความเสียหายที่ส่งตรงเข้าสู่เจ้าบราวด้วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ความสามารถ9 ดาวมีให้เลือก4อย่างด้วยกัน1 Last Attack ครับผมถัดมาครับเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุถัดมาเป็นร่างโคนพลัสแล้วก็ฟื้นพลังนั่นเองเนาะถ้าดีที่สุดก็ตอนนี้คงจะเป็นร่างโคนพลัสและ Last Attack นั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าใช้ดีเนี่ยเป็นไปได้ควรจะเลือก Last Attack นั่นเองนะครับและทำไมเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันในการรีวิวนั่นเองเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูระบบพรสวรรค์กันก่อนนะสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ของมันก็คือระหว่างการต่อสู้ครับจะเกิดผลลัพธ์ดังต่อไปนี้เมื่อรับการโจมตีด้วยสกิลจากฝ่ายตรงข้ามที่เป็นฝ่ายไหวพริบหากยืนไกลเกินกว่า 50% ของระยะยืนของตัวเจ้าบราวด้วงนี้นั่นเองเนาะบราวด้วงยืน390 จุดเท่ากับว่าตัวศัตรูหากยืนไกลกว่า195ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของ390 จุดนี้มันจะทำให้ตีเจ้าบราวด้วงมีโอกาสไม่โดนสูงมากด้วยนั่นเองนะครับผมเขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะสูงมากก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกับเจ้าจินซีคือ 93% กันเลยทีเดียวซึ่งบอกได้เลยว่าพรสวรรค์นี้สำคัญกับเจ้าบราวด้วงอย่างมากใครจะหยิบมาใช้จำเป็นต้องบังคับขึ้นพร1อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไม่มีคุณเล่นเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับผมลำดับถัดมาสำหรับพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็เป็นการเพิ่มอัตราใช้สกิลพลังชีวิตและพลังโจมตีตามปกติสำหรับเรนเจอร์
ร์สายไหวพริบนั่นเองเนาะซึ่งไทยบอกนะครับก็ขั้นที่1เพียงพอแล้วล่ะไม่ต้องขึ้นถึงขั้น2ขั้น3ขั้น4ก็ได้แต่ถ้าใครไหวแนะนำแค่ขั้น2เท่านั้นก็เพียงพอแล้วเนาะขั้น3ขั้น4ผมว่ามันจะเวอร์เกินไปหน่อยยกเว้นคุณงบเยอะจริงๆก็ตามสะดวกเลยครับและเกียร์ที่เราใส่ให้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้นที่1ครับมีดรัศมีจันทราพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับผมรองเท้าบูทหน่วยป้องกันอสูรครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกแม่นยำธาตุเพื่อเสริมการปั่นป่วนยกลอยได้ดีมากยิ่งขึ้นปิดท้ายด้วยฮิจิกะตะสเปเชียลครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองนะครับทำให้เซรัสณตอนนี้เป็นหลบ100ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดลดแร่3จุดบวกกับบัฟประจำเดือนมีลดแร่ลดคูลดาวน์เพิ่มเติมอีกนั่นเองครับฉะนั้นแล้วไปลองเทสกันเลยดีกว่าในเวอร์ชั่นไม่มีพรสวรรค์กันก่อนครับในร่างไฮเปอร์แม็กครับกับเจ้าบอลนกด่าน396กันนั่นเองนะครับผมมาดูลีลาแอนิเมชันการออกสกิลกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรในการยกลอยฝ่ายตรงข้ามเนาะไอ้บอลนกเล่งออกเดินมานิดนึงนะครับปล่อยเจ้าบราวแร่118ไปบาเลียติดหน้าโล่ทันทีและไม่มีการบัฟหน้าป้อมแต่อย่างใดครับสำหรับสกิลบัฟที่1นะครับผมต้องรอเจอศัตรูครับและจะเห็นได้ว่าแม้เจอศัตรูมันก็ยังมีโอกาสไม่ออกสกิลแต่สกิล2มากันก่อนเลยครับผมโอ้โหตายยกฝูงเนาะจะเห็นได้ว่าตัวยกลอยบางตัวยกไม่ได้ครับมันตายไปเลยแต่ว่าเจ้าบอสเนี่ยเกมเขียนเอาไว้ครับสำหรับสเตจหลักไม่สามารถยกได้ทุกด่านนั่นเองนะผมก็จะเห็นได้ว่าเลือดบอสลดอย่างเดียวนั่นเองนะครับแต่มันจะไม่ถูกยกลอยฟองสบู่ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่าบอสตีเข้าไปเนี่ยเหมือนจะตายค่อนข้างง่ายเปราะบางสมกับสายไหวพริบส่วนเรื่องแฝงหลบสกิลจะเป็นอย่างไรมาลองให้บอสนกกระทืบกันนิดนึงครับปล่อยเจ้าบาวออกไปเลยนะครับผมสัก2ตัวละกันโอเครอบนี้เข้าตำแหน่งมีบัฟให้เห็นนะครับผมโอเคแต่ว่าสกิล2ยังคงไม่ออกอยู่ดีไม่เป็นไรเป้าหมายแล้วคือให้ตัวบอลนกมากระทืบเขาก็จะเห็นได้ว่าขึ้นภาพแบบรัวๆตามที่เราใส่เกียร์หลบ100ครับผมแต่ว่าก็จะเห็นอาการที่เปราะบางเมื่อสักครู่นี้เลื่อนลดเกินครึ่งแล้วกระเด็นแล้วก็ตายให้เห็นครับจากการโดนตีปกติเป็นหลักนั่นเองนะครับผมแสดงให้เห็นว่าความเปราะบางของสายพริบค่อนข้างที่จะสูงเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องหลบก็ขึ้นหลบรัวๆพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันครับผมทำให้มันยืนรอดอยู่ได้นะครับผมดังนั้นแล้วจำเป็นต้องใส่เกียร์หลบค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะสำหรับการใช้งานเรนเจอร์ตัวนี้ค่าแฝงไม่ค่อยมีติดตัวมากมายนักถัดมาเทสที่ด่าน408กับเจ้าบาวด้วงกันนะครับว่าความแม่นในตัวของมันเนี่ยจะยกลอยได้ดีขนาดไหนกันเชียวครับปล่อยมาเรื่อยๆเลยแล้วกันเพราะมันไม่ค่อยออกสกิลกันนั่นเองนะผมมาแล้วครับผมสกิลยกลอยเรียบร้อยชุดแรกยกไป 2-3 ตัวนะครับโอเคเปิดมาได้ดีครับผมเพราะว่ายกลอยที่ส่วนใหญ่บางทีไม่ติดด้วยซ้ำไปและนี่ครับผมยิงอีกรอบติดอีกรอบยิงรอบที่3ก็ยังคงติดอยู่โอ้โหเอาเรื่องจัดนะเรียกได้ว่ายิงทุกรอบต้องมีให้เห็นติด1ครั้งนะครับผมหรือไม่ก็ยกไม่ทันตายไปเลยทันทีโอ้โหเอาเรื่องจัดครับผมขนาดรอนหรือว่าเจ้ามูลนักปั่นมาเทสนะครับยังไม่สามารถยกติดได้ทุกรอบแบบนี้เลยนะผมถือว่ามูลด้วงเป็นตัวที่ยกลอยแม่นมากๆและมาปิดท้ายเทสที่ด่าน444กันนะครับว่ามันยกลอยแล้วเป็นอย่างไรอีก1ครั้งเพื่อยืนยันว่าความแม่นมันสูงจริงๆครับผมโอ้โหมาถึงยกเลย4ตัวครับแค่ตัวแรกตัวเดียวยกอีกทีได้อีก4ตัวครับท่านโอ้โหเอาเรื่องจัดถ้าบอสยกได้มันคงยกไปแล้วผมสำหรับด่านนี้แต่ตัวเกมเขียนโค้ดเอาไว้ห้ามยกบอสนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมันจะโอเวอร์และเล่นง่ายจนเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่กันนั่นเองนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยความเปราะบางยังคงเห็นชัดเจนเหมือนเดิมจากนั้นขออนุญาตลองจับมา PVP 1-1สำหรับเจ้าพรศูนย์ครับผมไปเจอเจ้าโซจิกันหน่อยที่มีพรสวรรค์ขั้นที่1ตีบวก19ดาวนะครับผมโดยมีการใส่เกียร์เป็นโดนแน่นอนครับอัปเกรดท่าและเจาะทักษะนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวเราเอาพรสวรรค์ขั้น1มาตีด้วยเหมือนกันครับและเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนอยู่รอดปลอดภัยได้นานกว่ากันครับผมสำหรับความสำคัญของพรสวรรค์ขั้นที่1เองครับและเช่นเคยครับเอาอนุวิทย์มารับจรวดนิดนึงเพราะว่าเจ้าบราวด้วงเป็นไหวพริบค่อนข้างเปราะบางจรวดดอกเดียวบินกันเลยทันทีนะโอเคครับผมมารับส้นตีนโซจิกันนิดนึงลงมาครับขึ้นภาพแบบรัวๆครับผมถือว่าหลบได้ค่อนข้างดีนะนี่เป็นเวอร์ชั่นพรศูนย์นะผมโซจิตีมาโดนเรียบร้อยแล้วครับ1ดอกลงไปนอนทันหลบไม่ได้นะครับผมบาเรียทักษะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมแล้วก็โอกาสโดนเหมือนจะค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมและเรียบร้อยหายเรียบหมดตี้ถัดมาครับผมเป็นเจ้าบราวด้วงเวอร์ชั่นพรสวรรค์ขั้นที่1กันบ้างแต่ว่าเอามูลหนวดมารับจรวดเนาะเพื่อคนละ ID กันนะครับอมตะกันนิดนึงไป
นะไหนดูซิมีพรแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยได้นานขึ้นหรือเปล่าโอเคโดนจรวดเข้าไปขึ้นพลาดหลบ3ตัวเลยเมื่อกี้นี้เอาจะเห็นได้ชัดนะครับว่าพรสวรรค์เหมือนจะทำงานได้ค่อนข้างดีผมทำให้ยืนรอดปลอดภัยได้เยอะนะครับแต่ก็ถามว่าตายเยอะไหมก็ตายเยอะเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะมีความต่างเพียงเล็กน้อยจากพรสวรรค์ที่ช่วยให้มันยืนรอดได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะอย่าลืมว่าโซจิมันก็ไม่ได้ตีตัวเดียวนะครับมันออกมาเป็นฝูงแล้วนะครับผมมันโดน2 3 4 5ดอกนี่บางทีมันก็หลบไม่ทันเหมือนกันนะถือว่าโอกาสได้เข้าตำแหน่งก็มีให้เห็นแล้วมากขึ้นนะครับผมเมื่อสักครู่นี้คือตายระหว่างทางหมดไปแล้วนะผมอันนี้ยังมีช่วงหลังๆเนี่ยยังวิ่งมาถึงเข้าตำแหน่งได้อยู่เลยครับถือว่าพรสวรรค์ช่วยเยอะครับดูดิขึ้นพลาดรัวๆนะเพราะว่าโซจิมันยิงข้ามหลังมานะผมดูดิเห็นไหมชัดเจนมากนะครับทำให้พรสวรรค์นี้ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนั่นเองแล้วหลังจากนี้ผมก็เลยจะรีวิว1 ต่อ 1แบบใช้เจ้าด้วงเวอร์ชันพรสวรรค์ขั้นที่1นั่นเองครับโดยเกียร์ที่ใส่ให้นั้นนะครับผมจะไม่เหมือนเซตเกียร์เดินนะครับเพราะว่าไอเดียนี้เกียร์ไม่ได้มีเต็มขนาดนั้นเนาะจะไม่มีเกียร์แม่นยำท่าเสือไปแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วความแม่นมันอยู่ในระดับเวอร์จากการทดสอบในสเตจหลักเนาะทำให้เรารู้ว่าใส่หรือไม่ใส่แม่ยำธาตุก็ไม่ต่างกันครับเพราะว่ายกโคตรแม่นอยู่แล้วได้ด้วยตัวมันเองครับเกียร์ใส่ก็ตามที่เห็นนี้เลยนั่นเองเนาะคู่ถัดมาครับผมจะมาเจอกับธาตุไฟไหวพริบกันบ้างของเจ้าจินซีนะครับใส่ทั้งโดนนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะไหนดูซิเจ้าบราวด้วงจะมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งหรือเปล่าเพราะว่ามูนนี่วิ่งไปอย่างรวดเร็วครับผมชิงพื้นที่ไวก็ใช่ว่าจะดีอาจจะโดนต่อยสวนมาได้โอเคโดนต่อยสวนพลาดหลบโรได้อยู่แต่ว่าโอกาสได้เข้าตำแหน่งมันน้อยมากครับเพราะว่าร่างไฮเปอร์ปล่อยช้าแต่ก็ยังมีโอกาสกำลังจะได้พ่นไปแล้วครับผมยกลอยติดด้วยขนาดจินซีมีพรขั้นที่1มันยังยิงมีโดนบ้างเลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาความแม่นนี้คุณได้แต่ใดมาครับผมนะมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งเพราะพรสวรรค์ด้วยครับต่อมาครับคู่ถัดมาจะมาเจอกับไหวพริบไม้อย่างเจ้ารูเดียสกันบ้างครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุแล้วก็ใส่ทั้งเจาะทักษะไหนดูซิจะได้เข้าตำแหน่งเหมือนกันหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ยังสร้างผลงานไว้ได้ดีครับผมสำหรับเจ้าด้วงของเราโอ้โหโดนยิงมาทีเดียวบินเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเจาะทักษะมันรุนแรงแต่มีโอกาสได้เข้าตำแหน่งเยอะมากขึ้นครับเพราะว่ารูเดียสก็ไม่ได้ออกสกิลถี่ครับแล้วก็เหมือนยกลอยเมื่อกี้นี้ตายทันทีเหมือนกันนะผมได้เมจแรงอยู่เหมือนกันครับนี่ขนาดไม่ใส่อัปเกรดธาตุนะเนี่ยยกลอยทีคือขึ้นฟื้นพลังทันทีครับเมื่อตกกลับลงมาครับถือว่ารุนแรงพอสมควรแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเจ้ารูเดียสนี้มันไม่ได้บัฟเกาะเลือดพลังชีวิตหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมีแค่ตัวมันเพียวๆไม่เหมือนกับการเล่นเป็นทีมเองเนาะมันก็เลยยกทีเดียวตายได้นั่นเองนะครับผมลำดับถัดมาตามมาด้วยเรนเจอร์ท่าแสงอย่างบาวร็อกกันบ้างครับผมใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดท่าแต่ไม่มีเจาะนะคราวนี้เป็นตาของบราวด้วงที่เจอท่าชนะทางกันบ้างครับดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าบาวร็อกลงเปี้ยงเดียวหายเลยไหมครับผมมาลองดูดีกว่าหลังน้ำแข็งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนะบาวล็อกลงตุ้มๆมาเหมือนจะยังไม่โดนเจ้าด้วงครับผมแต่ด้วงยกลอยตายทันทีไปเรียบร้อยโอเคขึ้นพลาดเยอะอยู่ครับผมแต่ว่าก็มีโดนสะกิดเล็กสะกิดน้อยและหายหมดเลยครับผมโอ้โหนะชนะทางธาตุยังไงก็ยังแรงครับผมพรสวรรค์ก็ช่วยได้บ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะผมก็มีตายเห็นเหมือนกันนั่นเองนะโอเคขึ้นพลาดรัวๆได้เข้าตำแหน่งได้ออกสกิลยกลอยพ่นคืนโอเคพรสวรรค์ทำได้ดีนะครับผมได้แค่นี้ผมพึงพอใจแล้วล่ะและตามมาด้วยเรนเจอร์ท่ามืดอย่างบอสมืดนอกกฎหมายครับใส่โดนแน่นอนอัปเกรดท่าและเจาะทักษะไหนดูสิว่ายุคสมัยที่บอสมืดกำลังร่วงหล่นจากเมตาแบบนี้จากการที่มันยิงไม่แม่นเนี่ยนะมันจะเอาบาวด้วงลงได้หรือเปล่าหรือบาวด้วงจะโอกาสได้เข้าตำแหน่งและสวนมันก่อนโอเคมีใครเข้าตำแหน่งได้บัฟเรียบร้อยแล้วครับผมและสวนกลับไปยิงตายยกฝูงครับผมโอ้โหแล้วก็ยิงพลาดรัวๆครับสงกับเป็นบอสมืดในปัจจุบันจริงๆนะไม่โดนเลยนะครับผมโอกาสโดนน้อยมากๆแต่ว่าถ้าปล่อยเยอะมากพอมันก็หลบไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมโอ้โหโอเคแต่ว่ายังขึ้นพลาดเข้าตำแหน่งได้อยู่พอสวรรค์ทำไงดีหลบสกิลก็ตามค่าเกียร์ที่เห็นเลยนะครับผมถ้าว่าหลบเวอร์กว่านี้เนี่ยมันควรจะยืนรอดได้เยอะกว่านี้ได้เข้าตำแหน่งเยอะกว่านี้แต่อันนี้ไม่ใช่ครับผมตามค่าเกียร์ที่เราใส่ให้ครับหลบได้เยอะก็ใส่เยอะนะครับหลบได้น้อยก็คือเราใส่น้อยนั่นเองครับผมถัดมาเป็นเจ้า power กันบ้างครับสำหรับสายว่องไวธาตุไฟใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะไหนดูซิจะพอต่อกรไหวหรือเปล่านะครับผมปล่อยออกไปเลยมาวิ่งไป
ไหนดูซิโอ้โหเกือบได้เข้าตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้นะโดนคริหายก่อนpower เริ่มทุบคืนมาเหมือนกันครับผมแต่ว่ายังเฉยโอเคตัวหลบได้ก็มีสวนยกลอยกลับไปให้เห็นมีเหมือนกันครับแล้ว power จะตายไม่สำหรับการยกลอยครั้งนี้เอาเหมือนจะยังนิ่งนะครับผมกลับลงมาได้หรือเปล่าแบบนี้ power อมตะโอเคลงมาได้นะผมช่วงท้ายๆเหมือนวิจะไม่โดนเพราะติดอมตะอยู่นั่นเองนะแล้วก็ทุบมาเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังได้เข้าตำแหน่งครับผมขึ้นพาดรัวๆอยู่เหมือนกันเนาะเห็นชัดว่าพรสวรรค์นี่มีส่วนช่วยเยอะพอสมควรเลยนี่ครับพร้อมกับการใส่เกียร์เต็มนั่นเองเนาะโอเคโอ้โหยกยับเลยว่ะถัดมาจับมาเจอกับมูลกับปะครับผมเจอทางคริกันหน่อยว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีแถมมีเจาะทักษะเกียร์ใหม่9 ดาวด้วยเองครับผมค่าเกียร์ใหม่นั้นมันจะช่วยให้ดาเมจกับปะแรงขึ้นเท่าตัวเหมือนกันนะครับผมก็มาลองดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะเรามีเครื่องสุดท้ายช่วยเล็กน้อยไม่รู้เจ้าด้วงจะมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งสวนคืนบ้างหรือเปล่านั่นเองนะโอเคโอ้โหคริหายหมดเลยแบบนี้ถ้าหากจะเทสยากถ้าไม่เล่นเป็นแบบทีมนั่นเองนะครับผมลองดูแล้วกันครับมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งได้แต่ยังไม่ออกสกิลที่2เลยครับผมจังหวะนี้ลูกป๋องแปงมาแล้วยิงบาตายหมดโอเคสวยอยู่ครับถ้ามีตัวยืนเครื่องสุดท้ายให้มันก็มีโอกาสได้เข้าตำแหน่งและสวนคืนกลับไปนั่นเองครับผมยกลอยทีเดียวแตกเหมือนกันและมาถึงตัวสุดท้ายครับเรนเจอร์สายพลังที่ติดเมตาในปัจจุบันใช้กันทุกทีมอย่างเจ้ายอนั่นเองนะครับผมถ้าเจอทั้งใส่โดนแน่นอนมีพลังชีวิต1จุดนะครับผมแล้วก็หลบสกิลแน่นอนเนาะพร้อมกับหลบ100ต้าน100แบบนี้ครับดูซิว่าเจ้ายอจะโดนยกหรือเปล่าไหนดูซิว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นตามที่เราคิดหรือเปล่าก็คือเจ้าด้วงออกสกิล1ทียก1ตัวเลยไหมมาครับผมโอ้โหรอบแรกขึ้นพลาดอยู่ครับเจ้ายอใส่หลบ100แล้วก็หลบสกิลแน่นอนมาด้วยแต่ยังยกได้ครับผมไม่ธรรมดาจังหวะนี้ยกกันแบบรัวอุ่นหนาฝาข้างครับผมแบบนี้ชัดเจนพิสูจน์เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าในรอบนี้เจ้าด้วงมันแม่นขนาดไหนนี่ขนาดเราไม่ได้ใส่แม่นยำธาตุมันยังยกเจ้ายอที่มีทั้งหลบแน่นอนและหลบสกิลเต็ม100ได้เลยโอ้โหของแท้จัดและสุดท้ายมาลอง PP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าในลีกระดับมาสเตอร์นั่นเองนะครับผมในตั้งรับเรามีการใส่เจ้าดวงเอาไว้มาดูกันเถอะว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมมาเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับผมตั้งรับชนะซะด้วยนะมาครับผมเจ้าดวงและเรามีรอนมาด้วยนะครับแต่ว่ายกส่วนใหญ่ถ้าหากไม่มีรูปห่วงยางบนหัวศัตรูก็จะเป็นของเจ้าดวงนั่นเองนะครับผมเจ้ารอนส่วนใหญ่ยกก็จะมีห่วงยางบนหัวครับและที่ยกทีละตัว2ตัวนี่คือมาจากดวงนะครับผมเพราะว่าไม่มีห่วงยางติดหัวนั่นเองดีบัฟลดต้านเจ้ารอนไม่ติดแสดงว่ายกมาจากเจ้าดวงนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะยกรัวอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วยังไงดีแบบนี้ยังไงเจ้าด้วงมาอีกแล้วครับท่านยกอีกแล้วครับผมโอ้โหยัดหน้าบ้านแบบนี้การันตีชัยชนะเลยหรือเปล่านะโอ้โหวิ่งกันมาเรียบร้อยกดอมตะฝั่งข้ามหรืออมตะยังงกเอาไว้อยู่ไม่รู้จะงกไว้ทำไงโดนยัดบ้านขนาดนี้เตรียมตัวแพ้เลยหรือเปล่ายังไงดีดวงมียกให้เห็นอีกสักรอบมะยืนนิ่งนะครับติดบั๊กยกอีกรอบก่อนแตกเรียบร้อยครับชนะไปโอ้โหยกถี่มากตัวในเกมบุกไม่รู้ว่าเราจะไหวสกินนะเพราะทีมเราไม่มีอาเนียไม่มียอนนะครับผมเป็นทีมแบบเพิ่งเริ่มเล่นไม่นานมานี้เท่านั้นเองเนาะแต่ว่าเน้นเปิดทุกโคราโบเปิดทุกแสงมืดและเปิดทุกเกียร์เองเนาะก็เลยเติบโตไวนะสายเติมที่แท้ทรูครับไอดีนี้ไหนมาดูซิเจ้าดวงจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมออโต้ไปเลยแล้วกันอมตะไปก่อนนะฝ่ายตรงข้ามเมทิโอมาไม่เป็นอะไรนะครับผมเราปล่อยก็แบบรัวๆมียกให้เห็นหน่อยไหมลูกยกกระป๋องกำลังจะยิงโดนโสมขัดนะครับผมขัดลำกล้องจากความสามารถกระเด็นของเขาและยกไม้เห็นวันนี้ของรอนนะครับเพราะมีห่วงยางบนหัวนะต่างฝ่ายต่างยกเจ้ารอนนะครับผมแล้วยังไงดีทำงานไงด้วงยิงออกไปแล้วโอเคครับตัวยกข้างหลังตอนนี้เป็นของเจ้าด้วงครับเมื่อกี้เราเห็นมันพ่นน้ำหวานออกมาจากปากนั่นเองครับผมยกทันทีทั้งกองเหมือนกับเจ้ารอนเป๊ะเลยแล้วก็ยืนอยู่รอดปลอดภัยเยอะเท่ากับเจ้ารอนกันด้วยครับสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ที่มีติดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับบทสรุปการใช้งานเจ้าบราวด้วงตัวนี้ในร่างไฮเปอร์แม็กพรสวรรค์ขั้นที่1นี้ครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่าข้อดีหลักๆของมันเลยก็คือความมั่นยำสกิลในตัวที่
ที่สูงมากครับผมออกสกิล1ทีการันตีว่าต้องมียกรอยชัวร์ๆอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมเพราะว่ามันแม่นเวอร์เลยนะครับระดับโคนี่สล็อตตอนพีคเลยนั่นเองนะครับผมที่โบกพัดที่1สตันยกแผงอะไรประมาณนั้นเลยเนาะแต่ว่ายกรอยแล้วแต่จำนวนเขานะครับว่าจะยกได้กี่ตัวแต่น่าจะมียกให้เห็นทุกรอบที่ออกสกิลได้เลยนั่นเองนะครับผมข้อที่2คือมีการหยุดเวลา5วิที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันนะที่เริ่มหันเหไปทางการใส่เรนเจอร์ที่มีการหยุดเวลา5วิเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีข้อที่3คือมีลาสแท็กให้เราเลือกใช้ครับแต่ว่ารีออกค่อนข้างยากนิดนึงเนาะมันสามารถสุ่มออกมาแล้วก็ยกรอยศัตรูเมื่อมันตายไปได้แล้วนั่นเองแม้มันจะมีข้อเสียคือเรื่องของการที่ไม่ค่อยออกสกิลเราสามารถแก้ด้วยการใส่ศักยภาพเพิ่มเข้าไปได้ครับสำหรับหินสีม่วงนั่นเองเนาะอย่างผมก็ใส่ไป419เหรียญนะครับผมจะเห็นได้ว่าเพิ่มมา 21% ครับจาก40บวกไป20ก็เป็น 60% หน่อยนั่นเองครับผมก็ช่วยให้มันยกรอยได้บ่อยมากยิ่งขึ้นในการออกสกิลที่2นี้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งไปเลยก็ว่านั่นเองรวมทั้งถึงมีพรสวรรค์ช่วยเรื่องของการที่มันหลบสกิลเนี่ยธรรมดาบ้านๆไม่ได้มีค่าแฝงอะไรพิเศษมากนักตามค่าเกณฑ์ที่เราใส่กันเป็นหลักนั่นเองเนาะหากมีพรสวรรค์ก็ทำให้ตัวมันเนี่ยเข้าตำแหน่งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมมีโอกาสสวนฝ่ายตรงข้ามได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากการที่เราทดสอบเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ข้างชัดเลยนั่นเองนะส่วนถ้าใครไหวครับอยากปลดขั้นที่2เพื่อให้มันออกสกิลได้ดีขึ้นกว่านี้ก็ตามสะดวกเลยนั่นเองแต่ว่าอย่างน้อยๆบังคับควรจะต้องมีอย่างน้อย1ขั้นนั่นเองครับสำหรับพรสวรรค์ถึงจะใช้งานได้ดีถ้าไม่มีอาจจะใช้งานแล้วเหนื่อยพอสมควรนั่นเองนะครับส่วนเรื่องความสามารถเปิร์นี้ถามว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับบอกตรงๆว่าไม่ได้ช่วยครับผมเรนเจอร์ตัวนี้มันไม่ได้ถึกในตัวแล้วมีบาเรียทักษะต่อเนื่องก็ไม่สามารถกันดาเมจได้มากมายขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วโดนดาเมจตุ้มนึงก็หายอยู่ดีครับต้องเน้นหลบกันเป็นหลักซึ่งถามว่าจะไปต้องเปิดตามล่าหาตัวนี้ไหมผมก็บอกได้เลยว่าอยู่ในระดับชูดแฮฟนะครับผมมีก็ดีไม่มีก็ได้นั่นเองนะครับผมถ้าหากคุณปั้นมันได้คุณปั้นมันไหวมีเกียร์พร้อมนะครับผมมันก็จะเปล่งประสิทธิภาพช่วยไอเดียของคุณได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าคุณไม่มีทรัพยากรเพียงพอปั้นไม่ไหวครับใช้แค่พรสูงอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้แล้วเหนื่อยหรืออาจจะไม่ได้ช่วยทีมอะไรคุณมากมายนะครับไม่สามารถแบกทีมคุณได้มันเป็นตัวเสริมซะมากกว่าเนาะเพราะว่าเรามุ่งเน้นการใช้งานไปที่ความสามารถในการยกลอยของมันว่าเฮ้ยถ้าสกิลออกเนี่ยนะมันได้ยกเนี่ยมันก็ทำให้ตัวนั้นเป็นใบ้ไปเลยไม่สามารถทำอะไรได้ลอยอยู่บนอากาศเท่านั้นนั่นเองนะครับผมต่างกับเจ้ารอนเนาะเรื่องการยกลอยเนี่ยเป็นของเสริมจุดเด่นหลักที่เราใช้งานกันก็คือเรื่องของความสามารถปั่นป่วนกระเด็นสายว่องไวเคาน์เตอร์กับปะหรือว่องไวตัวอื่นนั่นเองให้ออกสกิลได้ลดน้อยลงหรือตีปกติได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเจ้าบราวนี้มีจุดเด่นไปทางด้านของการยกลอยซะมากกว่าก็เลยใช้งานแตกต่างกันไม่สามารถมาเทียบตำแหน่งทับกันเป๊ะๆได้นั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย